สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตครัมเบิลค่ะสูตรคัพเค้กช็อกโกแลตสูตรอร่อยเนื้อนุ่มทำง่ายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการทำครัมเบิลก่อนค่ะส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กน้ำตาลทรายแล้วก็เนยเค็มผสมแป้งเค้กและน้ำตาลทรายเข้าด้วยกันจากนั้นใส่เนยเค็มเข้าไปแล้วก็ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันจนมีลักษณะเป็นเนื้อหยาบเนื้อร่วนเหมือนทรายผสมครัมเบิลเสร็จแล้วเราพักครัมเบิลไว้ก่อนต่อไปเรามาทำตัวเค้กกันเริ่มจากการตีเนยจะใช้เป็นเนยเค็มเป็นเนยที่ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวเมื่อตีจนอ่อนนุ่มและกระจายตัวดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยแจ็คใช้เป็นเนยเค็มใส่เกลือไปประมาณ1/8ถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็แนะนำให้ใช้ประมาณ1/4ช้อนชาตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองตอกไข่ใส่ลงไปทีละ1ฟองจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็ใส่ไข่อีก1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาหรือใครจะใช้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตหรือกลิ่นนมเนยก็ได้จากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้ผงฟูและนมผงสำหรับเบเกอรี่ผสมแป้งให้เข้ากันจากนั้นนำไปร่อนโดยร่อนแป้ง2รอบแรกร่อนใส่ในภาชนะที่แห้งและสะอาดจากนั้นนำแป้งที่ร่อนแล้วไปร่อนใส่ในส่วนผสมโดยรอบแรกใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมให้หมดเสร็จแล้วใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเมื่อคนเข้ากันจนหมดผงแป้งแล้วก็ใส่นมสดลงไปใช้เป็นนมสดรสจืดจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นนำแป้งที่เหลือร่อนใส่ลงไปในชามผสมเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนหมดผงแป้งก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยใช้เป็นถ้วยขั่นข้าวเบอร์8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220ตักส่วนผสมใส่ถ้วยในปริมาณ3/4ของถ้วยจัดไม่ได้ชั่งนะคะแต่ว่าตักได้ทั้งหมด7ถ้วยตักใส่ถ้วยจนครบแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นเราก็จะนำครัมเบิลที่เราทำไว้โรยบนหน้าเค้กโรยครัมเบิลลงบนหน้าเค้กด้วยปริมาณตามชอบจากนั้นจะโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ไม่จำเป็นต้องอบก่อนนะคะเดี๋ยวเรานำเข้าไปอบพร้อมเค้กเลยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกโดยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วจากนั้นก็นำเค้กออกจากเตาพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงเมื่อเย็นแล้วก็นำมาทานได้เลยหรือจะนำไปแช่เย็นก็แนะนำให้ใช้พลาสติกแรปหรือฟิล์มยืดห่อหุ้มเค้กไว้บัตเตอร์เค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ทำง่ายเนื้อนุ่มมากๆหอมช็อกโกแลตโรยด้วยครัมเบิลกรุบกรอบก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น
หากใครชอบทานช็อกโกแลตหรือว่าชอบทานบัตเตอร์เค้กลองทำสูตรนี้ดู ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ